ฮะโอ้ยข้าวบอกใช่นะอีก3 นาทีนะจะ6 นาทีก็ได้ไปเดี๋ยวกดไลค์เอาเด้อเอาอย่าง6 นาทีได้ต้องข้าวมั้งต้องไล่เลยหากันได้คลิปเฉยเลยไหมโอ้เดี๋ยวมาแม่พูดอะไรอีกเยอะกว่าควันดิบ้านดีไกลอยู่ว่าต้องมาเข้าผมอีกไล่หนึ่งเยอะมาอะไรเข้ามาเจ้าว่าถอยเขาหนีก่อนไอ้โจ้เจ้าถอยเขาหนีก่อนก็ได้ดิไปอยู่ทางหนักละแม่นละอยู่ทางหนักรถแม่นละโซ่มันจะทุกข์เถอะเปลี่ยนมาตรงเนี่ยวะน่ะคิวคาดเหรอคาดพอดีครับงานครับโอ้เห็ดบวกไปทางตีนดีเถอะวะข้าไม่โค้ครับข้าไม่โค้มันเนี่ยมาดึงแง่ที่เราล่ะมาดึงแง่ซุปไปตัวเดียว